ลองจินตนาการถึงบริษัทที่เพิ่งประกาศกำไรสุทธิกระโดดขึ้นถึง 90% ภายในไตรมาสเดียวดูนะคะ คือมองแค่ผิวเผินเนี่ยนี่มันคือภาพของการฟื้นตัวที่แข็งแกร่งสุดๆเลยค่ะ เหมือนเป็นสัญญาณว่าเครื่องยนต์ของธุรกิจกำลังเร่งเครื่องเต็มสูบ ใช่ครับ ฟังดูดีมากเลยครับ แต่ว่าเราเปิดฝากระโปรงรถดูจริงๆ กลับเจอว่าเครื่องยนต์หลักกำลังสะดุดครับ คือต้นทุนทองแดงซึ่งเป็นเหมือนน้ำมันของธุรกิจนี้กำลังพุ่งทะลุเพดาน แล้วที่น่าแปลกที่สุดก็คือในขณะที่คู่แข่งคนอื่นๆกำลังพากันสร้างเกราะป้องกันตัวเองด้วยการขึ้นราคา แต่บริษัทนี้กลับเลือกที่จะลดโล่ป้องกันของตัวเองลงค่ะ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกข้อมูลเชิงนิติวิทยาศาสตร์การเงินกันค่ะ ครับผม เราจะมาใช้หลักการคิด 2 ชั้น เพื่อลอกคราบภาพลวงตาทางบัญชีชำแหละโครงสร้างต้นทุน และค้นหาว่าภายใต้ตัวเลขที่ดูสวยหรูของบมจ. KCE Electronics หรือ KCE ในไตรมาส 1 ปี 2026 มันมีความขัดแย้งอะไรซ่อนอยู่บ้างครับ ซึ่งมีไฮไลท์ 4 ข้อเด็ดๆ ที่เราจะมาคุยกัน ข้อแรกคือกำไรสุทธิพุ่ง 90%แต่ไส้ในคือกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยน ข้อ 2 ต้นทุนทองแดงพุ่งในขณะที่สต็อกเหลือแค่เดือนกว่า ส่วนข้อ 3 คือ กลยุทธ์ขึ้นราคาเพียง 10-12% ซึ่งสวนทางกับอุตสาหกรรม และข้อ 4 คือเรื่องของ PE ที่ทะลุ 49 เท่า ท่ามกลางเป้าหมายราคาที่ขัดแย้งกันอย่างรุนแรงระหว่าง 2 สถาบันการเงินครับ ๆ ฟังดูมีประเด็นให้แกะเยอะมากเลยค่ะ โอเค เรามาค่อยๆ แกะรอยเรื่องนี้กันค่ะ เริ่มจากบรรทัดสุดท้ายที่ดึงดูดสายตาคนทั้งตลาดก่อนเลยกำไรสุทธิไตรมาส 1 ของ KCE ประกาศออกมาที่ 234 ล้านบาท โตกระโดด 90% เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้า ตัวเลขนี้ทำให้หลายคนตื่นเต้นมากนะคะ ครับ แต่ว่าถ้าเราเจาะลงไปที่กำไรจากการดำเนินงานจริง หรือ Core Profit ตัวเลขมันกลับอยู่ที่ 181 ล้านบาทครับ ซึ่งถ้าเทียบแบบปีต่อปี มันโตแค่ 0.6% เท่านั้นเองครับ เดี๋ยวนะคะ โตแค่ 0.6% เองเหรอคะ แปลว่าไอ้ 90% ที่เราเห็นมันต้องมีอะไรมาดันไว้ใช่ไหมคะ ใช่ครับ นี่คือคลาสสิกเคสของภาพลวงตาทางบัญชีเลยครับ ส่วนต่างที่ทำให้กำไรสุทธิกระโดดขึ้นไปขนาดนั้น มันมาจากรายการที่ไม่ใช่เงินสด หรือ non cash item ครับ นั่นก็คือกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนที่ยังไม่เกิดขึ้นจริง สูงถึง 54 ล้านบาทเลยครับ อ้าว แต่ขอแทรกนิดนึงนะคะกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนที่ยังไม่เกิดขึ้นจริงเนี่ย สุดท้ายมันก็ยังถูกบันทึกเป็นสินทรัพย์ในงบดุลใช่ไหมคะทำไมเราถึงต้องไปหักล้างความสำคัญของมันขนาดนั้นด้วยคะ ในเมื่อบริษัทก็มีมูลค่าเพิ่มขึ้นบนหน้ากระดาษ เป็นคำถามที่นักลงทุนหลายคนสงสัยเลยครับ คือจริงอยู่ว่ามันเพิ่มมูลค่าทางบัญชี แต่มันไม่ใช่กระแสเงินสดที่บริษัทหามาได้จากการขายแผงวงจรจริงๆครับ หมายความว่ามันเป็นแค่ตัวเลขประเมินนะคะ ถูกต้องครับ กลไกของมันคือแบบเมื่อถึงวันสิ้นไตรมาสนักบัญชีจะต้องประเมินมูลค่าลูกหนี้หรือสินทรัพย์ที่เป็นสกุลเงินต่างประเทศใหม่ครับ ถ้าบังเอิญช่วงนั้นเงินบาทอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับดอลลาร์ตัวเลขมันก็จะโป่งขึ้นมาเป็นกำไร แต่มันคือการประเมินชั่วคราวครับ เข้าใจแล้วค่ะ แปลว่าพรุ่งนี้ถ้าบาทแข็งค่ากำไรก้อนนี้ก็อันตรธานหายไปได้ทันทีเลยใช่ไหมคะ ใช่เลยครับ มันไม่ได้สะท้อนพลังในการทำกำไรของแกนหลักธุรกิจเลยครับ เอาจริงๆ มันเหมือนเรามีบ้านอยู่หลังหนึ่งแล้วเดือนนี้ราคาประเมินที่ดินในซอยบ้างเราพุ่งขึ้นไป 50% เราก็รู้สึกรวยขึ้นนะคะ ตัวเลขความมั่งคั่งเราเพิ่มขึ้น แต่ตราบใดที่เรายังไม่ได้ขายบ้านหลังนั้นทิ้ง เราก็ไม่มีเงินสดเพิ่มขึ้นมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันอยู่ดี สรุปแล้วธุรกิจหลักไม่ได้โตกระโดดอย่างที่ตาเห็นใช่ไหมคะ เปรียบเทียบได้เห็นภาพชัดเจนมากครับ และสิ่งที่น่าสนใจกว่าภาพลวงตานี้ก็คือ ถ้าเรากลับมาดูที่ธุรกิจหลักจริงๆ ยอดขายรวมในไตรมาสนี้อยู่ที่ 3,107 ล้านบาท ลดลง 6.5% จากปีที่แล้วด้วยซ้ำครับ โห ยอดขายลดลงด้วยเหรอคะเนี่ย ครับ แถมอัตรากำไรขั้นต้นหรือ gross profit margin ก็หล่นลงมาอยู่ที่ 17.7% จากที่เคยทำได้ 18.5% ในไตรมาส 4 ปีที่แล้วครับ สิ่งนี้แหละครับที่สะท้อนว่าธุรกิจแกนหลักกำลังโดนบีบอย่างหนัก แต่ดิฉันเห็นในรายงานนะคะว่า สัดส่วนค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารหรือ SG&A ต่อยอดขายเขาทำได้ดีขึ้นมากเลย ลดลงมาเหลือ 12% จาก 14.3% ในไตรมาสก่อน แสดงว่าถึงหน้าบ้านจะโดนบีบ แต่หลังบ้านเขาก็รัดเข็มขัดกันสุดขีดเลยนะคะ ใช่ครับ บริษัทควบคุมค่าใช้จ่ายได้ดีเยี่ยมเลยครับ แต่นั่นก็นำมาสู่ความจริงที่ว่า
การรัดเข็มขัดมันมีขีดจำกัดครับ คือเราไม่สามารถตัดค่าใช้จ่ายได้เรื่อยๆจนเหลือศูนย์ในขณะที่ปัจจัยกดดันภายนอกกำลังก่อตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยถ้างั้นเราขยับจากงบดุลมาดูสภาพแวดล้อมทางมหาภาคที่กำลังก่อตัวอยู่ข้างนอกกันบ้างดีกว่าค่ะ เพราะถ้ายอดขายหลักไม่ได้โต แถมอัตรากำไรเริ่มโดนบีบ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือคลื่นลมของเศรษฐกิจ ๆ ถูกต้องครับ ภาพใหญ่มันไม่ค่อยเป็นใจเลยครับ ใช่ค่ะ ดิฉันดูตัวเลขแล้วทั้ง GDP ไทยที่ประเมินไว้แค่ 1.3 ถึง 1.7% และที่กระทบ KCE จังๆ เลยก็คือ 70-75% ของยอดขายเขาพึ่งพากลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ค่ะ ซึ่งตอนนี้ความต้องการซื้อรถยนต์ทั่วโลก โดยเฉพาะในยุโรปและจีนกำลังอืดมาก ยอดขายในจีนของบริษัทร่วงไปถึง 33.5% แบบปีต่อปีเลยนะคะ นี่ยังไม่นับพายุลูกใหญ่ที่กำลังซัดเข้ามาฝั่งต้นทุนนะครับ คือราคาทองแดงในตลาดโลกพุ่งทะยานขึ้นไป 30-40% แล้วครับ ทองแดงนี่คือวัตถุดิบตั้งต้นระดับเส้นเลือดใหญ่ของการผลิตแผงวงจรเลยนะครับ ตรงนี้ละค่ะที่ดิฉันสงสัย บริษัทระดับนี้เขาไม่มีโครงสร้างห่วงโซ่อุปทานมารองรับวิกฤตแบบนี้หรอคะ เห็นข้อมูลว่าเขามีบริษัทลูกที่ชื่อ TLM ที่คอยผลิตแผ่นทองแดงเคลือบป้อนให้ภายในกลุ่ม การทำแบบนี้น่าจะเป็นเกราะป้องกันต้นทุนทองแดงโลกที่พุ่งสูงได้ดีเยี่ยมเลยไม่ใช่หรอคะ มองผิวเผินมันคือเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งครับ การมีบริษัทลูกผลิตแผ่นทองแดงเคลือบใช้เอง ช่วยให้ KCE ควบคุมต้นทุนได้ดีกว่าคู่แข่งหลายราย ที่ต้องสั่งซื้อสำเร็จรูปจากภายนอกครับ แล้วมันมีปัญหาตรงไหนล่ะคะ คือถ้าเราวิเคราะห์ด้วยการคิด 2 ชั้น เกราะนี้ก็มีจุดเปราะบางที่ซ่อนอยู่ครับ เพราะบริษัทลูกไม่ได้เสกแผ่นเคลือบทองแดงขึ้นมาจากอากาศ พวกเขายังต้องพึ่งพาการนำเข้าวัตถุดิบต้นน้ำอยู่ดีครับ อ๋อ ซึ่งก็คือเรซินฟอยล์ทองแดง และที่สำคัญก็คือไฟเบอร์กลาสใช่ไหมคะ ดิฉันเห็นรายงานระบุว่าไฟเบอร์กลาสกำลังขาดแคลนทั่วโลกเลย ใช่เลยครับ แสดงว่าห่วงโซ่อุปทานภายในที่ดูเหมือนจะพึ่งพาตัวเองได้ สุดท้ายก็ยังต้องไปพึ่งพาตลาดโลกที่กำลังผันผวนหนักอยู่ดีครับ โห แบบนี้ก็ยังมีความเสี่ยงเต็มๆเลยนะคะเนี่ย ครับ และกลไกที่น่ากังวลที่สุดคือเรื่องของจังหวะเวลาครับ รายงานระบุว่าสต็อกวัตถุดิบที่เป็นส่วนเผื่อเพราะความปลอดภัย ตอนนี้เหลือเพียงแค่ 1-1 เดือนครึ่งเท่านั้นเองครับ เดี๋ยวนะคะ เหลือแค่เดือนกว่าๆเองเหรอคะ แปลว่าต้นทุนราคาถูกที่เคยตุนไว้กำลังจะหมดลงในไม่ช้านี้แล้วสิคะ ถูกต้องครับ และเมื่อเข้าสู่ไตรมาส 2 และไตรมาส 3 ต้นทุนของแพงที่พุ่งขึ้น 30-40% จากตลาดโลก จะเริ่มวิ่งเข้ามาปะทะหน้างบการเงินแบบเต็มๆเลยครับ ตรงนี้ล่ะค่ะที่มันเริ่มน่าสนใจมากๆ ในเมื่อเห็นอยู่เต็มอกว่าคลื่นต้นทุนลูกใหญ่กำลังจะซัดเข้ามาระลอกใหม่ คู่แข่งในอุตสาหกรรมคนอื่นๆ เขาแห่ปรับราคาขึ้นกันไป 15-35% แล้ว เพื่อหนีตายและรักษามาร์จิ้นเอาไว้ แต่ KCE กลับเลือกกลยุทธ์ที่ต่างออกไปใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ เขาเลือกกลยุทธ์ส่วนกระแส ปรับราคาขึ้นแค่ 10-12% เท่านั้นเอง การทำแบบนี้มันเหมือนกับร้านอาหารที่เลือกจะลดราคา เมนูอาหารลง ท่ามกลางวิกฤตวัตถุดิบขาดแคลนและของแพงเลยนะคะ พวกเขาคิดอะไรอยู่ถึงยอมเฉือนเนื้อตัวเองแบบนี้คะ สิ่งที่คุณเปรียบเทียบมาอธิบายกลยุทธ์นี้ได้เห็นภาพที่สุดเลยครับ คือนี่คือการเดิมพันด้วยวอลลุ่มหรือปริมาณล้วนๆเลยครับ ธุรกิจผลิตแผงวงจรเป็นอุตสาหกรรมที่ใช้เงินลงทุนสูงมาก มีต้นทุนคงที่หรือ Fixed Cost มหาศาลครับ อ๋อ พวกค่าเสื่อมราคาเครื่องจักร ค่าใช้จ่ายโรงงานอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ ใช่ครับ ถ้าพวกเขาเดินสายพานการผลิตแค่นิดเดียว ต้นทุนต่อชิ้นจะแพงลิบลิ่วเลย แต่ถ้าเครื่องจักรเดินเครื่องเต็ม 100%ต้นทุนคงที่เหล่านี้จะถูกหารเฉลี่ยจนถูกลงมากๆ ซึ่งเราเรียกกลไกนี้ว่าการประหยัดต่อขนาด หรือ economies of scale ครับ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าการที่เขายอมขึ้นราคาน้อยกว่าชาวบ้าน ก็เพื่อดึงดูดลูกค้า ดึงส่วนแบ่งการตลาดมาให้ได้เยอะที่สุด เพื่อให้โรงงานมีออเดอร์ผลิตจนล้น ใช่ครับ เขาเดิมพันว่าถ้าโต๊ะในร้านอาหารถูกจองเต็มทุกคืน ปริมาณลูกค้าที่มหาศาลจะสร้างกำไรมาชดเชยค่าวัตถุดิบที่แพงขึ้นได้เองครับ เป็นกลยุทธ์ที่กล้ามากนะคะเนี่ย ผู้บริหารเขามองเกมนี้ว่าการยอมเฉือนอัตรากำไรต่อชิ้นลงนิดหน่อย แลกกับอัตราการใช้กำลังการผลิตที่สูงปรี๊ดจะทำให้ส่วนประหยัดไปชดเชยต้นทุนทองแดงได้ และช่วยพยุงให้อัตรากำไรขั้นต้นในไตรมาส 2 ทรงตัวอยู่ได้ครับ แต่เอาจริงๆมันเหมือนการขับรถฝ่าพายุฝนด้วยร่มคันเล็กเลยนะคะ คือถ้าแผนนี้สะดุดลูกค้าไม่ได้มาสั่งของเยอะอย่างที่คิด หรือวิกฤตไฟเบอร์กลาสขาดแคลนมันรุนแรงจนมีออเดอร์แต่ผลิตส่งไม่ได้
มาจิ้นจะไม่พังทลายลงมาเหรอคะนั่นแหละครับคือความเสี่ยงเชิงโครงสร้างที่เรากำลังจับตากันอย่างใกล้ชิดเลยครับกลยุทธ์แบบนี้ไม่มีพื้นที่ให้ความผิดพลาดเลยแม้แต่นิดเดียวครับถ้าวอลลุ่มไม่มาตามนัดโมเดลที่จะใช้ปริมาณมาชดเชยต้นทุนจะล้มเหลวทันทีครับแล้วทั้งหมดนี้มันแปลว่าอะไรคะเนี่ยถ้านี่คือธุรกิจที่เดินไต่ลวดอยู่บนความเสี่ยงทั้งจากต้นทุนทองแดงอัตราแลกเปลี่ยนและกำลังซื้อที่เปราะบางแล้วทำไมราคาหุ้นตั้งแต่ต้นปีถึงแรลลี่ขึ้นมาตั้ง 77% ล่ะคะเป็นจุดสังเกตที่ดีมากครับคือล่าสุดเทรดกันอยู่แถวๆ 34-35 บาทมูลค่าตรงนี้มันสะท้อนความเป็นจริงหรือสะท้อนความคาดหวังที่เกินจริงไปแล้วคะถ้าเราเจาะลึกเข้าไปในโมเดลการประเมินมูลค่าเราจะเห็นภาพที่ขัดแย้งกันอย่างรุนแรงเลยครับตอนนี้ PE ratio ของ KCE พุ่งขึ้นไปแตะระดับ 49.1 เท่าโดยอิงจากกำไร 12 เดือนย้อนหลังที่ทำได้แค่ 0.71 บาทต่อหุ้นครับหู 49 เท่าเลยเหรอคะมันดูแพงมากเลยนะคะถ้าเทียบกับอุตสาหกรรมผลิตชิ้นส่วนแบบนี้แพงมากครับลองเทียบกับค่าเฉลี่ยของกลุ่มอุตสาหกรรมที่เทรดกันแค่ 11.1 เท่าหรือแม้จะค่าเฉลี่ยในอดีต 5 ปีของตัวบริษัทเองที่ราวๆ 33 เท่าจะเห็นว่าตัวเลข 49 เท่านี้มันบอกเราชัดเจนว่าตลาดได้รับรู้หรือ price in ความคาดหวังเชิงบวกเข้าไปในราคาหุ้นจนแทบจะหมดแล้วครับแปลว่าหุ้นที่เทรดบน PE ขนาดนี้คือหุ้นที่นักลงทุนคาดหวังความสมบูรณ์แบบใช่ไหมคะห้ามมีข้อผิดพลาดเลยถูกต้องที่สุดครับแล้วมุมมองระดับสถาบันล่ะคะเขามองความตึงตัวของราคาตรงนี้ยังไงดิฉันเห็นเป้าหมายราคาที่นักวิเคราะห์ให้ไว้มันฉีกกันแบบคนละโลกเลยนะคะนี่คือปรากฏการณ์ความขัดแย้งเชิงมูลค่าที่น่าสนใจมากครับคือสถาบันการเงินมองภาพนี้แยกออกเป็น2ขั้วอย่างชัดเจนทาง Financier ประเมินราคาเป้าหมายไว้ที่35 บาทครับแปลว่าทาง Financier เขามองบวกมากๆเลยใช่ไหมคะใช่ครับพวกเขาให้น้ำหนักกับมุมมองเชิงบวกเชื่อว่ากลยุทธ์ดึงวอลลุ่มจะสำเร็จเชื่อว่าถ้าต้นทุนวัตถุดิบเริ่มนิ่งการประหยัดต่อขนาดจะทำงานและกำไรจะกลับมาพุ่งทะยานได้ในช่วงครึ่งปีหลังครับแต่ในขณะเดียวกันฝั่ง DBS กลับมองคนละมุมเลยนะคะหันราคาเป้าหมายลงมาเหลือแค่ 20.50 บาททำไมโมเดลของ2สถาบันถึงออกมาต่างกันขนาดนี้คะเพราะ DBS ใส่ตัวแปรความเสี่ยงเข้าไปในโมเดลหนักกว่ามากครับพวกเขามองว่าอุตสาหกรรมยานยนต์โลกอย่างฟื้นตัวช้าเกินไปกลยุทธ์ดึงออเดอร์อาจจะไม่เวิร์กอย่างที่คิดครับและน่าจะกังวลเรื่องต้นทุนด้วยใช่ไหมคะใช่ครับที่สำคัญคือพวกเขากังวลเรื่องเงินบาทที่แข็งค่ากับต้นทุนทองแดงที่จะเข้ามากัดกินมาร์จิ้นในไตรมาสถัดๆไปโมเดลของ DBS จึงสะท้อนภาพของสถานการณ์ที่เลวร้ายกว่าหรือ downside risk อย่างชัดเจนครับโหช่องว่างระหว่าง 20.50 บาทถึง 35 บาทนี่มันกว้างจนนักลงทุนทั่วไปแทบจะวางตัวไม่ถูกเลยนะคะถ้าราคามันตึงตัวขนาดนี้เราควรจะกำหนดพิกัดแนวรับแนวต้านแบบไหนดีคะเพื่อเป็นกรอบป้องกันไม่ให้พอร์ตพังถ้าเกิดสมมุติฐานมันผิดพลาดขึ้นมาจริงๆจากพฤติกรรมราคาและปัจจัยพื้นฐานเรามองเห็นด่านทดสอบสำคัญเป็นแนวต้านด่านแรกอยู่บริเวณ 35.25 ถึง 35.50 บาทครับซึ่งตรงนี้บังเอิญไปสอดคล้องกับจุดสูงสุดในรอบ 52 สัปดาห์ด้วยใช่ไหมคะใช่ครับและเป็นเส้นเป้าหมายของฝั่งที่มองบวกอย่าง Financier พอดีครับถ้าราคามันจะเบรกผ่านกำแพงนี้ขึ้นไปได้แบบมีเสถียรภาพงบไตรมาสหน้าต้องมีเซอร์ไพรส์เชิงบวกที่แรงมากๆครับต้องพิสูจน์ให้เห็นว่ากลยุทธ์เฉือนราคาเพื่อดึงวอลลุ่มมันทำกำไรได้จริงแล้วถ้ามันไม่จริงล่ะคะถ้าต้นทุนวิ่งแซงหน้าหรือออเดอร์ไม่มาตามเป้าพื้นที่ปรับฐานลงมามันลึกแค่ไหนคะโซนแนวรับสำคัญระดับประการหินจะลงไปอิงกับเป้าหมายของฝั่งที่มองลบเลยครับนั่นคือบริเวณ 20.50 บาทของ DBS ครับลึกเหมือนกันนะคะเนี่ยและลึกสุดคือก้นเหวเดิมในรอบ 52 สัปดาห์ที่ 14.60 บาทเลยครับซึ่งนี่คือความเสี่ยงที่ต้องจำกัดให้ดีครับเพราะหุ้นที่เทรดด้วย PE เกือบ 50 เท่ามักจะลงโทษคนที่ผิดหวังอย่างรุนแรงเสมอครับยิ่งไปกว่านั้นความอ่อนไหวต่อปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้อย่างค่าเงินก็สูงมากด้วยนะคะดิฉันเห็นสถิติในรายงานระบุว่าถ้าเงินบาทแข็งค่าขึ้นแค่1 บาทต่อดอลลาร์กำไรสุทธิของเขาจะหายวับไปถึง 6.5% ทันทีนี่มาสะท้อนว่ารากฐานกำไรในปัจจุบันมันผูกติดอยู่กับความผันผวนภายนอกเยอะมากเลยค่ะนั่นคือจุดอ่อนของธุรกิจที่นำเข้าวัตถุดิบมาผลิตเพื่อส่งออกครับต่อให้บริษัทจะพยายามทำประกันความเสี่ยงค่าเงินไว้บ้างแต่มันก็เป็นเพียงการชะลอผลกระทบเท่านั้นครับไม่สามารถตัดทิ้งไปได้ 100% ถ้าให้
เราขมวดปมข้อมูลทั้งหมดที่เจาะลึกกันมานะคะ ตั้งแต่ภาพลวงตาทางบัญชีจากอัตราแลกเปลี่ยน ต้นทุนทองแดงและไฟเบอร์กลาสที่กำลังก่อตัว ไปจนถึงกลยุทธ์การลดราคา เพื่อแย่งชิงส่วนแบ่งการตลาดที่กำลังถูกทดสอบด้วยราคาหุ้นที่แพงลิบลิ่วฟังแบบนี้แล้วเจอกันทีไรก็อยากช้อนหุ้นปันผลดีๆในตลาด SET ตลอดเลยใช่ไหมคะฮ่าผมว่านักลงทุนหลายคนก็คงคันไม้คันมือแล้วล่ะครับแต่หลายครั้งก็แอบเจอปัญหาชวนปวดหัวจี๊ดเลยนะคะ อย่างแรกเลยคือไม่รู้ว่าจุดไหนคือแนวรับสำคัญ กลัวช้อนหักติดดอยแรงๆอะค่ะ อันนี้คลาสสิกมากครับ พอเห็นหุ้นลงก็รีบซื้อ ปรากฏว่าลงต่อ ใช่เลยค่ะ หรือบางทีก็ต้องมานั่งกดเครื่องคิดเลขวนไป คำนวณถั่วเฉลี่ยเองเวลามีเงินสดในมือวุ่นวายมาก ยิ่งช่วงตลาดผันผวนยิ่งคำนวณไม่ทันเลยนะครับ แล้วอีกปัญหาหนึ่งนะคะ คืออยากออมหุ้นแบบ DCA ให้ลูกรัก แต่พอร์ตมันไปปนกับพอร์ตเก็งกำไรของตัวเองจนมั่วไปหมดเลยค่ะ อันนี้อันตรายนะครับ เอาเงินเย็นไปปนกับเงินร้อนเนี่ยใช่ไหมล่ะคะ แต่ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเลยค่ะทุกคน เพราะอีฉันและทีมงานตั้งใจพัฒนาเว็บแอปพลิเคชันขึ้นมาช่วยชีวิตทุกคนโดยเฉพาะเลย โอ้โห มีเครื่องมือตัวช่วยมาฝากด้วย แน่นอนค่ะ เข้าไปใช้งานได้เลยตั้งแต่วันนี้ที่ลิงก์เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเว็บแอปของเรามีฟังก์ชันเด็ดมัดใจอะไรบ้างฟีเจอร์แรกมีอะไรบ้างครับฟีเจอร์แรกเลยนะคะคือค้นหาหุ้นได้ทั้งตลาดเซ็ตค่ะค้นหา SMT ปุ๊บข้อมูลก็มาปั๊บเลยไม่จำกัดแค่หุ้นเด่นๆนะคะสะดวกดีนะครับไม่ต้องไปเปิดหลายเว็บต่อมาเป็นตาราง SR Matrix หรือตารางแนวรับแนวต้านสำหรับระดับพรีเมียมค่ะฟีเจอร์นี้เด็ดมากมันต่างจากการตีเส้นกราฟเองยังไงครับคือระบบมันจะคำนวณแนวรับต้านให้ละเอียดยิบถึง4ระดับเลยค่ะพร้อมบอกเปอร์เซ็นต์ระยะห่างให้เสร็จสับไม่ต้องนั่งวาดกราฟเองให้ปวดตาหรือคิดไปเองด้วยค่ะอ๋อใช้สถิติคำนวณให้เลยตัดอคติทางอารมณ์ออกไปได้เยอะเลยนะครับใช่ค่ะแล้วก็มีระบบจำลองการช้อนซื้อและถั่วเฉลี่ยอัจฉริยะด้วยนะคะแค่กรอกเงินสดในมือระบบจะคำนวณต้นทุนเฉลี่ยใหม่ให้ทันทีเลยค่ะอันนี้ผมว่ามีประโยชน์มากเวลาหน้าสิวหน้าขวานไม่ต้องมานั่งกดเครื่องคิดเลขให้ลนครามครับและสำหรับสายออมระยะยาวเรามีเครื่องมือ DCA ทบต้นเชิงลึกค่ะคำนวณดอกเบี้ยทบต้นล่วงหน้าได้ 5-20 ปีเลยนะคะเห็นภาพระยะยาวชัดเจนเลยนะครับเนี่ยความพิเศษคือมันย่อยข้อมูลปันผลให้เห็นถึงระดับรายชั่วโมงเลยนะคะให้นั่นดูเงินวิ่งเข้าพอร์ตกันฟินๆไปเลยค่ะโหระดับรายชั่วโมงเลยเหรอครับอันนี้เป็นจิตวิทยาที่ดีมากนะช่วยกระตุ้นให้คนมีวินัยในการออมได้ดีเลยแล้วก็ฟีเจอร์สุดท้ายค่ะระบบแยกพอร์ตย่อยให้เราแยกพอร์ตเก็งกำไรของตัวเองกับพอร์ตออมระยะยาวเพื่อลูกออกจากกันได้ชัดเจนเลยค่ะป้องกันปัญหาเงินร้อนปนเงินเย็นได้อย่างเด็ดขาดครับสำหรับสิทธิพิเศษนะคะสายฟรีสามารถเข้าไปลองใช้ระบบพื้นฐานค้นหาหุ้นได้ทันทีเลยค่ะส่วนสายพรีเมียมเพียงแค่สมัคร YouTube Membership ของช่องเราก็จะได้รับโปรโมโค้ดค่ะโปรโมโค้ดนี้นำไปทำอะไรได้บ้างครับเอาไปปลดล็อกฟีเจอร์ขั้นสูงทั้งหมด 100% เลยค่ะทั้งตารางพรีเมียม SR Matrix เครื่องมือ DCA รายชั่วโมงและระบบแยกพอร์ตให้ลูกด้วยค่ะคุ้มมากเลยนะครับเนี่ยอย่าลืมไปกดรับรหัสที่โพสต์เฉพาะสมาชิกด้านล่างนี้นะคะแล้วเจอกันในเว็บแอปค่ะบทสรุปของสถานการณ์นี้คืออะไรคะถ้าเราประมวลผลทั้งหมดจะเห็นได้ชัดเจนว่าบริษัทกำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่เปราะบางมากครับข้อมูลทางนิติวิทยาศาสตร์การเงินได้ส่งสัญญาณเตือนเราแล้วว่าการเติบโต 90% ที่เห็นไม่ใช่การเติบโตของแกนหลักธุรกิจครับแปลว่าเราต้องระวังให้มากใช่ไหมคะถูกต้องครับด้วยระดับราคาที่สะท้อนความคาดหวังไปจนแทบจะหมดขอบเขตแล้วกลยุทธ์การลงทุนจึงเหมาะกับการเทรดดิ้งระยะสั้นไปตามจังหวะโมเมนตัมมากกว่าการถือครองระยะยาวแบบไร้กังวลครับโดยต้องคอยมอนิเตอร์ตัวเลขราคาทองแดงและทิศทางอัตราแลกเปลี่ยนอย่างใกล้ชิดชนิดที่ว่าห้ามกระพริบตาเลยครับก่อนที่เราจะจบการเจาะลึกข้อมูลในวันนี้มีประเด็นหนึ่งที่น่าเก็บไปคิดแบบคิด2ชั้นต่อยอดมากๆค่ะคือหากกลยุทธ์การยอมเฉือนอัตรากำไรเพื่อดึงปริมาณออเดอร์นำไปสู่การเกิดสงครามราคาที่ยืดเยื้อในอุตสาหกรรมแผงวงจรท่ามกลางต้นทุนวัตถุดิบที่อาจจะไม่ยอมกลับไปถูกเหมือนในอดีตอีกแล้วน่าคิดนะคะว่าบริษัทจะต้องงัดข้อได้เปรียบเชิงโครงสร้างข้อไหนออกมาใช้เพื่อปกป้องและรักษาอัตรากำไรในระยะยาวให้ได้อย่างยั่งยืนเป็นคำถามปลายเปิดที่น่าสนใจมากครับเพราะในวันที่ต้นทุนเปลี่ยนไปแบบถาวรแค่การลดราคาอาจจะไม่ใช่คำตอบสุดท้ายของธุรกิจครับใช่เลยค่ะลองนำข้อมูลเชิงลึกเหล่านี้ไปขบคิดและวิเคราะห์กันต่อนะคะ
สำหรับวันนี้หวังว่าการเจาะลึกข้อมูลจากรายงานของไตรมาสแรกนี้จะเปิดมุมมองใหม่ๆให้กับทุกท่านค่ะแล้วพบกับการเจาะลึกข้อมูลแบบวิเคราะห์ขาดในครั้งหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณยั่ง